Bilingual. First 100 words. Thai, English. คำศัพท์2ภาษาไทยอังกฤษ100คำแรก Apple, apple. แอปเปิลแอปเปิล Banana, banana. กล้วยกล้วย Grape, grape. องุ่นองุ่น Orange, orange. ส้มส้ม Pear, pear. ลูกแพรลูกแพร Strawberries, strawberries. สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ Watermelon, watermelon. แตงโมแตงโม Pineapple, pineapple. สับปะรดสับปะรด Cake, cake. เค้กเค้ก Juice, juice. น้ำผลไม้น้ำผลไม้ Milk, milk. นมนม Water, water. น้ำน้ำ Carrot, carrot. แครอทแครอท Potato, potato. มันฝรั่งมันฝรั่ง Bread, bread. ขนมปังขนมปัง Egg, egg. ไข่ไข่ Cheese, cheese. ชีสชีส Butter, butter. เนยเนย Cabbage, cabbage. กะหล่ำแปลอีกะหล่ำแปลอี Corn, corn. ข้าวโพดข้าวโพด Flower, flower. ดอกไม้ดอกไม้ Tree, tree. ต้นไม้ต้นไม้ Round, round. กลมกลม Square, square. สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม Oval, oval. วงรีวงรี Rectangle, rectangle. สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า Triangle, triangle. สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม Heart, heart. หัวใจหัวใจ Red, red. สีแดงสีแดง Blue, blue. สีน้ำเงินสีน้ำเงิน Green, green. สีเขียวสีเขียว Orange, orange. สีส้มสีส้ม Pink, pink. สีชมพูสีชมพู Purple, purple. สีม่วงสีม่วง Yellow, yellow. สีเหลืองสีเหลือง Gray, gray. สีเทาสีเทา One, one. หนึ่งหนึ่ง Two, two. สองสอง Three, three. สามสาม Four, four. สี่สี่ Five, five. ห้าห้า Six, six. หกหก Seven, seven. เจ็ดเจ็ด Eight, eight. แปดแปด Nine, nine. เก้าเก้า Ten, ten. สิบสิบ 11, 11. สิบเอ็ดสิบเอ็ด 12, 12. สิบสองสิบสอง Bear, bear. หมีหมี Bee, bee. พึ่งพึ่ง Bird, bird. นกนก Cat, cat. แมวแมว Dog, dog. หมาหมา Elephant, elephant. ช้างช้าง Fish, fish. ปลาปลา Giraffe, giraffe. ยีราฟยีราฟ Horse, horse. ม้าม้า Kangaroo, kangaroo. จิงโจ้จิงโจ้ Lion, lion. สิงโตสิงโต Monkey, monkey. ลิงลิง Rabbit, rabbit. กระต่ายกระต่าย Spider, spider. แมงมุมแมงมุม Turtle, turtle. เต่าเต่า Snake, snake. งูงู Boots,
boots. รองเท้าบูทรองเท้าบูท Hat, hat. หมวกหมวก Jacket, jacket. แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต Pants, pants. กางเกงกางเกง Shirt, shirt. เสื้อเสื้อ Shoes, shoes. รองเท้ารองเท้า Shorts, shorts. กางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้น Socks, socks. ถุงเท้าถุงเท้า Drink, drink. ดื่มดื่ม Eat, eat. กินกิน Listen, listen. ฟังฟัง Laugh, laugh. หัวเราะหัวเราะ Jump, jump. กระโดดกระโดด Run, run. วิ่งวิ่ง Stand, stand. ยืนยืน Sit, sit. นั่งนั่ง Sleep, sleep. นอนนอน Walk, walk. เดินเดิน Crawl, crawl. คลานคลาน Sing, sing. ร้องเพลงร้องเพลง Ear, ear. หูหู Eye, eye. ตาตา Finger, finger. นิ้วมือนิ้วมือ Foot, foot. เท้าเท้า Hand, hand. มือมือ Leg, leg. ขาขา Mouth, mouth. ปากปาก Nose, nose. จมูกจมูก Ball, ball. ลูกบอลลูกบอล Bicycle, bicycle. จักรยานจักรยาน Boat, boat. เรือเรือ Bus, bus. รถบัสรถบัส Car, car. รถยนต์รถยนต์ Doll, doll. ตุ๊กตาตุ๊กตา Toys, toys. ของเล่นของเล่น Train, train. รถไฟรถไฟ Thanks for watching. ขอบคุณที่รับชมครับค่ะ If you enjoyed this video, please give it a like. ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับค่ะ If you know someone who would find this helpful, please share it with them. ถ้ารู้จักใครที่อาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมแชร์ต่อให้เขานะครับค่ะ Don't forget to subscribe for more videos like this. อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอแบบนี้นะครับค่ะ